เป็นอาการที่สำคัญแล้วที่พบบ่อยมากที่สุดสำหรับในผู้ป่วยนอกแล้วก็ผู้ป่วยถ้าเราจะย้อนความไปว่าที่เกี่ยวกับโรคระบบการหายใจมันมีอาการอะไรที่เป็นอาการสำคัญที่เราจะต้องรู้ในเวลาเราซักประวัติแล้วก็เอาไม่ออกช่วยกระดับให้ไม่ไหนส่งในเรือใส่มันยังไม่คือถูกจำไม่ได้ก็จะมีอาการที่เราจะเรียกว่าต้องรู้แล้วก็ควรรู้ไม่รู้ก็ได้เพราะฉะนั้นไอ้ที่ต้องรู้ก็คือว่าต้องใช้ในชีวิตประจำวันออกสอบแน่นอนควรรู้ก็หมายความว่าอาจจะไม่ได้ใช้ในชีวิตประจำวันเท่าไหร่หรือเป็น specialist หรือเป็นหมอเฉพาะทางนะครับแล้วก็โอกาสออกสอบก็น้อยนะครับถ้าออกก็เหมือนกับว่าไว้ตัดแยกเก่งกับเด็กไม่เก่งเป็นมาตรฐานเนาะซึ่งสามารถดอกได้แล้วที่ไม่ต้องรู้แต่การไม่รู้เนี่ยก็สอบตกได้เพราะว่าพื้นฐานเราไม่รู้เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปดูเรื่องยากๆดูเรื่องที่เราต้องใช้ในชีวิตประจำวันอาการหนึ่งก็คืออาการไอเนาะอีกอันนึงก็คือวิซิ่งนะเสียงคอทั้งวิซิ่งที่เราได้ยินเองเราได้ความที่จะได้ยินไอออกเลือดนี่ก็ช่วงอยู่กับอาการไอนั่นก็ได้ยินคนไอเป็นไปญี่ปุ่นไปเกาหลีไปอะไรมาอาการหอบเหนื่อยนี่ก็พบบ่อยเนาะโดยเฉพาะในทั้งผู้ป่วยนอนใจอาการเกี่ยวเรียนออกซิเจนเนาะขาดออกซิเจนอย่างรุนแรงอาการเจ็บอกบางอาการนี่อาจารย์ท่านก็สอนแล้วแต่ก่อนอาจารย์สอนหมด3 ชั่วโมงแต่ตอนหลังก็ลดชั่วโมงสอนประมาณก็เหลือชั่วโมงเดียวแล้วก็ให้สอนเฉพาะเรื่องไอกับไอออกเรื่องแต่ไม่ใช่หมายความว่าอาการอื่นไม่มีความสำคัญนะครับอาจจะอยู่ในชั่วโมงอื่นอาจจะต้องไปหาอ่านเพิ่มเติมนี่ว่าเรื่องดูอาการไหนเป็น most common symptom ที่อาจารย์บอกว่าเราจะต้องอะไรนะรู้ลึกอาการพวกนี้ถ้าเรารู้ไม่ลึกเราแค่จำว่าไอเกิดจากอะไรรักษายังไงมันจะไม่สามารถเป็นหมอที่ดีได้นะในปี 19ก่อนสงครามโลกครั้งที่หลังสงครามโลกครั้งที่1มันมีไข้หวัดใหญ่ระบาดเขาเรียกสเปนิชฟลูความจริงมันระบาดที่อเมริการะบาดในทหารที่ไปรบในสงครามโลกครั้งที่1เขาตายทั้งกองทหารตายมากกว่าลบล้างฆ่าฟันยิงอะไรกันได้ซ้ำไปที่เป็นอย่างเพราะว่าเขาอยู่ในเต็นท์ทหารแออัดแล้วก็พอเสร็จสงครามแล้วช่วงนั้นก็อะไรเศรษฐกิจก็แย่มากคนก็ขาดอาหารเศรษฐกิจมีดาวทั่วโลกเหมือนใกล้ๆโควิดสมัยนี้คนก็ยากจนมากเพราะฉะนั้นสุขภาพอนามัยก็ไม่ดีนะก็เลยระบาดได้ง่ายแล้วก็ตายประมาณ30 ล้านคนที่เราเรียกว่าสเปนดิฟลูนี่เพราะว่าไปติดราชวงศ์กษัตริย์ของสเปนก็เลยเรียกสเปนดิฟลูแต่ความจริงมันเริ่มที่อเมริกายุโรปแล้วก็ยุโรปเป็นแผ่นดินนั่นก็เป็นไข้หวัดใหญ่ที่ตายมากที่สุดแล้วเท่าที่ประวัติศาสตร์โลกเคยมีมา30 กว่าอันนั้นเขาบอกว่ามันเหมือนเลยนะเหมือนกับยาพิษกับแก๊สพิษกับแก๊สพิษของเราก็ไม่รู้ว่าโควิดเนี่ยมันจะไปขนาดไหนเนาะวันนี้อาการไอเนี่ยก็เป็นเส้นเป็นแบบ2 วงมีเมื่อเช้าจันไป2 ห้องล้างปอดไปฟิเมนกับแมคโครบิกมาส่งโควิดที่ได้จัดการสถานการณ์คือถ้าเราอยู่ในเกณฑ์ที่สาธารณสุขประกาศเนี่ยที่เราดูในโซเชียลนะก็ไม่เป็นไรแต่คนที่การไปทำเนี่ยก็คืออังกฤษ
แล้วก็ตีกอล์ฟที่สันกำแพงมีเมียเป็นคนไทยแต่เพื่อนร่วมกอล์ฟเขาเนี่ยเป็นเกาหลีเป็นอิตาลีใส่แล้วก็ใช้ทาวเวอร์รูมเวลาตีกอล์ฟไม่ทันแล้วก็กินคอฟฟี่เบรกอาหารในบริเวณเดียวกันก็มีอาการมาแล้วปีก็เป็นที่ชื่อมีเนี่ยเหมือนโควิดก็เลยไม่ทำเลยทำแล้วก็ยืมรันรถเอ็กเชอร์น้องแล้วก็เราได้อยู่กัน14 วันนะแล้วมันก็เป็นกลไกสำคัญที่ใช้ป้องกันตัวเองเนาะสมมติว่าเรามีการติดเชื้อในตัวเราเนี่ยถ้าเราไม่ไอออกมาเลยนะไอเชื้อมันก็จะมีปริมาณเยอะขึ้นทะเลมันก็จะเน่าปอดมันก็จะเยอะนั้นคนไข้ที่ใส่เครื่องช่วยหายใจเนี่ยแล้วเราอยู่เสมหะได้ไม่ดีเลยนะถ้าคนไข้ก็ถูกเวลาใส่เครื่องช่วยหายใจเขาคือการทรมานเนาะหมอก็จะให้ยานอนหลับบางทีหมอให้ยาคลายกล้ามเนื้อเลยคือให้พาราไลซ์ผู้ป่วยแล้วก็ให้หายใจตามเครื่องเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าพยาบาลดูไม่ดีเสลดเสมหะเนี่ยมันจะท่วมท้นจากไอ้บอททอมของอวัยวะเนี่ยขึ้นมาที่ small airway แล้วก็ segmental airway โลบาของคัสบางทีขึ้นมาถึงเทเชียแล้วก็ถ้าเราใส่สายไปแล้วเข็มเหล็กมันแห้งไปแล้วเนี่ยมันก็ดูดไม่ขึ้นของแค่ออกซิเจนต่ำเสียชีวิตลงไปได้นั่นเรื่องการดูแลพวกนี้ก็สำคัญแต่ถ้าคนไข้ยังไอได้อยู่นะเดียวก็ไอได้เองพุ่งออกมาเลยมันก็จะช่วยเคลียร์ได้ส่วนหนึ่งเราจะออฟทิวคนไข้เวลาใส่เครื่องช่วยหายใจเราก็ต้องเช็คว่าคนไข้เขาไอได้หรือเปล่าถ้าเขาเสลดเยอะไอไม่ได้เราก็อาจจะต้องเจาะคอที่ทำเองเขาโซมี่ให้หายใจอันนี้แต่ถ้าไอได้ก็สามารถออฟทิวได้ง่ายเนาะเรื่องพวกนี้เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ทั้ง OPD และ IPD เคสอีกด้านหนึ่งก็คืออันนี้คือเราป่วยแล้วเราไอนี่ก็เป็นตัวขับเชื้อโรคออกมาอีกด้านหนึ่งก็คือไอ้คนที่ไม่ป่วยมันก็รับเชื้อโรคจากเราได้เนาะเพราะว่าเวลาไอออกมาเนี่ยเวลาอาจารย์ไอออกมาเนี่ยมันจะมีฟองละอองฝอยเขาเรียกดรอปเล็ตคือไม่ได้ใหญ่ๆเหมือนน้ำเล่นสงกรานต์มันเล็กกว่านั้นถ้าเราผ่านแสงแดดหรือผ่านแสงไฟเราจะเห็นเนี่ยอันนี้คือดรอปเล็ตมันก็จะมีเชื้ออยู่ข้างในโดยเฉพาะเชื้อไวรัสเชื้อวัณโรคอีสุกอีใสหัดมีเซลเนาะพวกนี้อินฟลูเอนซ่าแค่หวัดใหญ่มันก็จะกระเด็นไปเวลาไอพูดจามร้องเพลงมันจะกระเด็นไปได้ประมาณ2 เมตรนะครับประมาณ2 เมตรเพราะฉะนั้นก็เลยว่าถ้าเราอยู่ใกล้ผู้ต้องสงสัยหรือผู้ที่ไอเราไม่ควรอยู่ใกล้กว่า2 เมตรแล้วมันจะตกอย่างน้องที่โดนการได้การพูดนะเราดูเนี่ย2 เมตรนี่ไม่ถึงเนาะนี่เลย2 เมตรแล้วตอนนี้มันยังมีมากไปกว่านั้นเนาะพอมันตกแล้วมันแห้งให้น้ำมันก็ไหลแห้งไปแล้วยิ่งตอนนี้หน้าแล้งมันก็จะระเบิดไปนี่ไอเชื้อที่มันอยู่บนเซอร์เฟซบางตัวมันก็ยังมีชีวิตอยู่ได้นานนะอย่างวัณโรคเนี่ยถ้าไม่โดนแสง UV ไลท์เนี่ยมันอยู่ที่เซอร์เฟซได้เป็นเดือนเพราะฉะนั้นห้องเรียนของเราเนี่ยโดนพระอาทิตย์ไหมUV ไลท์ไม่มีเนาะเพราะฉะนั้นอาจารย์เป็นวัณโรคเนี่ยอาจารย์พูดถึงกระเด็นตกไปแห้งแล้วลมมันพัดหรือนักศึกษาเดินเหยียบที่เตอร์อาจารย์เนี่ยยาน้ำลายไอ้เชื้อพวกนี้ก็จะฟุ้งขึ้นมาเป็นแอร์แล้วก็ถูกดูดเข้าไปในระบบดูดอากาศแล้วก็ผ่านเครื่องทำความเย็นแล้วก็เป่าออกมาเพราะฉะนั้นระบบเซ็นทรัลแอร์ตรงนี้ก็ทำให้เกิดวัณโรคระบาดในโรงพยาบาลในฟลอร์นั่นเองนะครับฟลอร์แต่ละห้องเขาไม่ใช่เป็นปิดแอร์เขาเป็นระบบเซ็นทรัลแอร์แล้วอันนี้ก็ต้องรู้ว่า TB นี่เป็นแอร์บอร์น1 คนนี้อินเฟคได้8-10 คนแต่ไข้หวัดใหญ่เพราะไอ้โคโรนาไวรัสเนี่ยยังเป็นรอบเดียวทานฟิชชั่นอยู่เนาะในสภาพอากาศที่ปกติเนาะแต่ว่ามันอาจจะเป็นแอร์บอร์นอินเฟคชั่นได้ในสภาพอากาศที่เป็นเหตุไม่ดีเช่นเป็นเหตุไม่ดีเช่นในเรือสำราญนะครับที่เป็นห้องเล็กๆเป็นเซ็นทรัลแอร์ห้องด้านในราคาถูกไม่ติดวิวมหาสมุทรเราใช้เซ็นทรัลแอร์ห้องนี้เป็นอากาศห้องนี้ก็ถูกดูดกระจาย
ไปทั่วเนาะเราเป็นโคสเปซแล้วก็ตกบนเซอร์เฟซก็ปกติไวรัสพวกนี้มันตกบนเซอร์เฟซมันจะอยู่ได้ไม่กี่นาทีนะครับมันก็จะตายแต่ว่าไวรัสที่เวนติเลชันไม่ดีนะมันอาจจะมีฟุ้งกระจายขึ้นมาได้อีกทีนอกจากลมแล้วก็ลมอะไรนะครับถ้าเราก็ต้องเข้าใจเรื่องพวกนี้เวลาอาจารย์ทำลองโคสโคปทำรังกราฟิกลาวาอันนี้ก็เกิดแอร์บอลได้คือลมหายใจของคนไข้ที่ออกมาอาจจะมีเชื้อได้เพราะอาจารย์ไปล้างไปกระตุ้นแล้วก็เวลาทำก็หายใจแรงขึ้นหรือไอออกมาแล้วเราก็ต้องแบบฟูลโปรเทคเลย N95 ก็ยังไม่พอไงมันได้ 95%เลย 5% เนาะเราก็ต้องใส่ชุดที่แบบอวกาศนะเราหายใจผ่านอากาศถ้าอาบในนั้นแล้วก็ป้องกันเซอร์เฟซทั้งหมดงั้นถ้ามันมีการระบาดจริงๆเนี่ยเราจะเปลืองทรัพยากรมากเลยนะครับคนอย่างนี้ที่เป็นเคสระบาดมาอาจจะใช้บุคลากรเกือบ30 คนอาจจะต้องมีPPE เรียก Protect Personal Equipment หลายชุดนั้นมันจะแพงมากก็โดยหวังว่าผมไม่ทำระบาดเป็นแบบอิตาลีจีนหรือว่าเกาหลีเนาะนี่บางทีไม่ระบาดเนี่ยมันไม่ตรวจหรือตรวจน้อยอย่างเมื่อเราเนี่ยตรวจไป4,000 กว่าคนเกาหลีตรวจไป100,000มันจะเจอเยอะถ้าไม่ตรวจแบบเวียดนามกัมพูชามันจะไม่มีการตรวจทีนะครับนั้นมันขึ้นอยู่กับการระบบการคัดกรองประเทศด้วยว่าได้ตรวจได้ทำแบบนั้นนี่พูดเรื่องไอนะอาจารย์ก็เลยคิดว่าเรามาประยุกต์ใช้กับตรงนี้น้องๆไปอยู่ในชีวิตประจำวันได้แล้วก็เดินห้างไปไงครับไปนิมานไปเมย่าไปดูหนังไปรีสอร์ทถ้าเราอยู่ใกล้กับใครใกล้กว่า2 เมตรมีโอกาสถ้ามันมีเป็นเขาเรียกเฟส 3ก็คือมีการระบาดในประเทศแล้วเราไม่สามารถสร้างกลุ่มเสี่ยงได้ว่ามาจากจีนมาจากเกาหลีมาจากอะไรแล้วเราจะไม่เข้าใกล้เราจะกักกันตัวเขามันมีการระบาดในประเทศจากคนสูงคนนะคนจากผีน้อยมาเนี่ยนะก็เดินห้างแล้ว1 คนแล้วก็ติดกันไปแล้วถ้าเราไปอยู่ในที่แบบเราจะต้องใกล้กับใครเขาใกล้กว่า2 เมตรเราต้องใส่หน้ากากอนามัยเพื่อกันล็อกเป็นทางซิชั่นแต่ถ้าเราแบบเดินฟุตบาทเดินห้างโล่งๆเนี้ยไม่ต้องใส่นะครับไม่ต้องใส่เพราะฉะนั้น1ต้องป่วยนะถึงจะใส่2ต้องใกล้ชิดก็คือภายใน2 เมตรเช่นไปดูคอนเสิร์ตของพี่ตูนอย่างเงี้ยไปอะไรที่เขาเฮฮากันงานปาร์ตี้ยาบ้าไปแบบน้องไม่เคยเขาก็จะไปเปิดปาร์ตี้ในคอนโดเลยนะแล้วเสร็จยาบ้าแล้วก็เต้นกันเสียงเพลงมิโก้อะไรเช้าอะไรเงี้ยเนี่ยต้องใส่แล้วก็ที่แออัดเราต้องใส่ในตลาดในย่านที่แบบคนแออัดถ้าเราเดินทั่วไปเดินสวนไปสวนมามันไม่ติดนะแล้วถ้ามันติดกันอย่างนั้นเนี่ยถ้าเราจะติดก็คือต้องอยู่ใกล้ชิดอย่างน้อยครึ่งชั่วโมงพูดคุยมีปฏิสัมพันธ์เช่นเราดูแลคนป่วยหรือเราอยู่ในครอบครัวเดียวกันกินอาหารห้องเดียวกันเป็นรูมเมทกันอย่างเงี้ยต้องใส่หน้ากากให้surgical mask หน้ากากอนามัยที่มีข่าวว่าขาดกันนะส่วน N95 เนี่ยใส่เมื่อเราจะต้องทำหัตถการกับผู้ป่วยที่อาจารย์ทำแต่ N95 ไม่พอยังต้องโปรเทคเราทั้งตัวไม่รู้ออกเสาแล้วนะแล้วมันเป็นดาบ2 คมเนาะมันแค่ให้เพื่อนมนุษย์ด้วยกัน cross contact กับรับเราจะถูกรับเข้ามาได้ง่ายแล้วเราต้องป้องกันตัวเองนักศึกษาก็จะบอกว่าไม่ป่วยไม่ใกล้ชิดไม่ใส่หน้ากากอนามัยไม่ป่วยไม่ใกล้ชิดไม่ใส่หน้ากากอนามัยก็ลงว่ามีโจทย์มีสถานการณ์จำลองอะไรขึ้นมาน้องก็จำแค่นี้ไม่ป่วยไม่ใกล้ชิดไม่ถ้าป่วยต้องใส่ถ้าใกล้ชิดภายใน2 เดือนต้องใส่นะครับถ้านอกจากนั้นไม่ต้องใส่นี่ถ้าเราไปใส่ในปกติพวกอเมริกาพวกยุโรปเขาจะถูกให้ลูกเก็บแบบนี้มาดีน้องก็ถ้าเป็นคนป่วยมันจะใส่นี่นักศึกษาสิงคโปร์ที่ใส่ตัวแม่โดนซ้อมเลยที่อังกฤษที่เมืองเบอร์มิงแฮมโดนซ้อมตามวงเลยแล้วก็พอคนเอเชียไปใส่ขึ้นรถไฟ
ไฟที่ที่ฝรั่งเศสนะขึ้นรถไฟที่ปารีสเนี่ยก็โดนเขาเรียกอะไรบูลลี่ไล่ให้ลงจากรถไฟเลยเพราะเขาคิดว่าเป็นคนป่วยเพราะเขาคิดว่าเป็นคนป่วยตอนนี้เอเชียเนี่ยเราจะติดการใส่หน้ากากไปเรื่อยในห้องเรียนใส่ถ้าเราไปใส่ไปเดินแถวฝรั่งเศสแถวยุโรปพวกนี้มันก็จะถูกซ้อมถูกบูลลี่เนาะนั้นเราไปเที่ยวเนี่ยก็จะไม่มีความสุขแต่ขณะเดียวกันพอมันมีการระบาดในประเทศแล้วอย่างอิตาลีเนี่ยระบาดในประเทศแล้วถ้าไปที่เนี่ยมันต้องถ่ายนะครับแต่ประเทศเรายังไม่ถึงกับมีการระบาดในประเทศแบบนั้นมันจะเป็นอินพอร์ตเคสมานี่ถ้าเราจะรู้ว่ากระบวนการไอมันเป็นยังไงเราก็จะมีศูนย์การไอเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้สมองส่วนชั้นสูงเอาแค่เมตาล่าเอาลองคาต้าเลยเพราะเซนเตอร์ไปอยู่ตรงนั้นนะครับจะมีเฟกหรือจะบังคับก็คือใช้ไฮเออร์เซนเตอร์ใช้คอร์เทกบังคับให้เราไอก็ได้เช่นเราจะเรียกความสนใจจากสาวหรือหนุ่มเนี่ยเราก็สวัสดีครับขอแรกเลยผมก็กลับมาจากเกาหลีอะไรเงี้ยเลยถ้ามันรีเฟกก็จะมีรีเซปเตอร์ก็จะอยู่ที่ผนังของหลอดลมเป็นสำคัญถุงลมแล้วมันไม่พอแล้วเพราะว่ามันเป็นกลไกสำคัญที่ทำให้สัตว์เนี่ยมีชีวิตอยู่ได้ม้าก็ไอนั่นแมวก็ไอหมาก็ไอเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องมีที่จมูกด้วยจมูกที่มีจามก่อนเลยเนาะแล้วก็มาไอตรงจมูกนี่หลอดคอฟาริงลาริงเอเคียมองคัสเต็กแล้วก็ลงไปถึงอัลวิโอลามีการไอในหูชั้นนอกยังมีคอร์พรีเซปเตอร์เลยในกระเพาะยังมีคอร์พรีเซปเตอร์เลยอย่างเราเป็นไฮนัสเนี่ยเคยเรียนในพิโรจน์เนาะมันก็ไอได้มันเรื่องไอกดหัวย้อนอะไรพวกนี้เนาะไดอะแพมก็ยังมีรีเซปเตอร์ของการไอทั้งทูเมอร์หรือริเวอร์แอปเซตหรือโรคอะไรที่ในช่องท้องส่วนบนแล้วก็ระคายอะไรกันมาด้วยอาการไอได้เพอริคาเดียมถุงเยื่อหุ้มหัวใจเนี่ยก็มีคอร์พรีเซปเตอร์ก็ไอได้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีตำรวจคอยเซ็นเซอร์รับเต็มไปหมดเลยเพราะว่าธรรมชาติคิดว่าการไอเนี่ยจะทำให้สิ่งมีชีวิตดำรงอยู่ได้ก็เลยสร้างมาแบบนั้นมหัศจรรย์มากนะเพราะไอแล้วเนี่ยก็เซนทรัลลี่อินพุตถ้าในปอดก็จะเป็นพวกวากัสเนิร์ฟใช่ไหมครับแต่ถ้าบริเวณใบหน้าจมูกหูอะไรพวกนี้ก็เป็นไตรจิมินัลเนิร์ฟเป็นเซนทรัลลี่บรันช์ของมันเนาะกระเพาะแต่กันก็เป็นคลินิกเนิร์ฟอะไรเงี้ยนะครับก็จินตนาการก็เอาอนาโตมีมาใช้ให้เป็นประโยชน์แล้วเอฟเฟกเตอร์ที่เฟรนไฟเบอร์ก็คือมอเตอร์บานของวากัสที่ไปเลี้ยงกล่องเสียงอาริเคียวมัสเซลไอกล้ามเนื้อลิ้นกล้ามเนื้ออะไรสเตอร์โนไคโดมาสตอยเจอคอสโตไดกันมันล้วนจากระดมมาทำให้เราไอได้อย่างรุนแรงได้มากๆนั้นสติมูลายที่มากระตุ้นรีเซปเตอร์นี่มีอะไรได้บ้างเพราะอากาศร้อนอากาศเย็นก็กระตุ้นแล้วนะขึ้นไปบนยอดดอยนนท์หรือว่าไปในที่ร้อนจัดก็กระตุ้นให้เราไอได้นะครับเพราะฉะนั้นมันจะมีทั้งเคมีคอลทั้งเมคานิคอลแล้วก็เทอร์โมเมื่อกี้อากาศร้อนเทอร์โมลมพัดประทะหน้าเราเร็วๆนี่ก็ไอได้นะรีเซปเตอร์ที่อาจารย์พูดไปแล้วเนาะลาริงมองเคียวทีโนสไซนัสริคาเดียมไดอะแฟมก็คือไฟเบอร์วากัสเนิร์ฟไตรจิมินัลเนิร์ฟฟรีนิกเนิร์ฟสูตรของมันอยู่ตรงเมตาลาก็ลองกันต้ามันเป็นเรื่องสำคัญมากมันจะต้องอยู่ที่เบสของสเกลและโอกาสจะทรมาอะไรที่จะทำให้คนไข้สูตรเนี่ยถูกทำลายยากมันอยู่ลึกมากเหมือนกองบัญชาการรับแล้วไอ้เวสโซมอเตอร์เซ็นเตอร์ก็อยู่เนี่ยที่ควบคุมบัตเพชเชอร์ฮาร์ดเรทอัตโนมัติเนื้อไปอยู่ตรงนี้หมดเลยเมตาลาลองกันต้ามัสเซลที่อาจารย์เขาบอกไปแล้วเนาะอันนี้เวลาเราไอลองจินตนาการดูด้วยเนาะมันต้องหายใจเข้าออกถ้าสมมติเราหายใจออกจนหมดเท่าเป็นเอ็กซ์โพลีรีเซิร์ฟวอลลุ่มหายใจเหลือเดสเตอร์วอลลุ่มที่ลงของหายใจเหลือเดสเตอร์วอลลุ่มเราจะไอต่อได้ไหมไม่ได้เราจะต้องหายใจเข้าไปหน่อยมากน้อยแค่ไหน
แล้วแต่ว่าไอแรงไอค่อยมันต้องมีลมอัดเข้าไปก่อนเนาะเพราะอันนี้ก็เรียก inhalation phase ลมเข้าไปก่อนหายใจเหนือ residual volume ถ้าเราหายใจเข้าไปลึกเข้าโถเข้าหลังมันก็จะไอแรงหายใจเข้าไปน้อยก็ไอน้อยลงไปตามลำดับเนาะทีนี้พอมันจะไอออกมาได้มันก็ต้องปิดก็ปิด vocal cord อันนี้ก็เรียก compressive phase พอ vocal cord ปิดแล้วมี force contraction ของกล้ามเนื้อเป็น tonic contraction อย่างนั้นเกร็งมันก็เกิด positive pressure ขึ้นใน intraluminal area อย่างมากใช่ไหมครับ positive pressure นี้อาจขึ้นไปถึง100 เซนติเมตรนะอาจจะขึ้นไปถึง100 เซนติเมตรนะได้นะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยกลไกของร่างกายก็คือจะสั่งให้vocal cordเปิดกระทันหันเพราะฉะนั้นพอมันมี sudden release ของเปิดกระทันหันลมที่อัดอยู่ในแก๊สที่อัดอยู่ในปอดเนี่ยก็จะทั้งหมดผ่านvocal cordก็เลยเกิดเสียงไอแล้วก็เกิดความแรงความเร็วของลมที่ออกมาเหมือนจริงครับ อันนี้เราจะให้ได้ effective ขนาดไหนมันขึ้นอยู่กับความหนาของคิตเตอร์ความหนาของสเลดด้วยนะถ้าสเลดมันเป็นตีนบางๆเนี่ยพวกแอสมาสเลดมันเหนียวเต็มเป็นแผ่นบางๆอันนี้ก็พวกไวรัสอินเฟคชันนะพวกโควิดไวรัสหรืออินฟลูเอนซ่าไวรัสเนี่ยก็ไอแห้งๆนะเพราะว่าไวรัสมันเข้าไปเนี่ยมันจะเข้าไปฝังที่โคโรนาอิทิเลียมเซลล์ซิเลียเตเซลล์ทางฟิชชั่นอลโคโรนาเซลล์แล้วมันไปทำลายไอซีเรียผนังเยื่อบุเราเนี่ยจะถ้าเราส่องกล้องดูมันจะแดงเหมือนไฟไปเผาล่อออกมาแบบนั้นแล้วมันจะระคายมากไอ้เนิร์ฟเอนดิ้งที่มันอยู่ใต้ชั้นอิทิเลียมก็จะถูกเอ็กโพสกับอากาศในรูเมนของแอร์เรียมันก็จะถูกกระตุ้นให้ไอแบบรุนแรงมากเคสที่อาจารย์ใน2 วันนี้ก็โอ้ไอแบบต่ำไม่เลยแล้วก็ต้องให้มอร์ฟีนให้เลยเพื่อระงับไอแก่นั้นเราส่องไม่ได้แต่ถ้าคิตเตอร์เหนียวสเลดเหนียวก็ไอออกยากถ้าเราไม่มีแรงเช่นเราเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงแมสเนี่ยเคยรู้จักนะครับอยู่กับกล้ามเนื้ออ่อนแรงโพแทสเซียมต่ำมากๆกล้ามเนื้ออ่อนแรงมันก็ไม่มีแรงจะไอออกมาแม้แต่มีคิตเตอร์เยอะก็ตามผมเคยได้รับยานอนหลับหลังผ่าตัดออกมาใหม่ๆแล้วยาสลบยังไม่รีเวิร์สได้เต็มที่ผมแค่อาจจะมีสเลดปอดเป็นอะเรกเตซิสหรือสเลดค้างปอดทำให้มีอินเฟคชันตามมาได้มีนิวโมเนียตามมาได้อีกอันหนึ่งก็คือเมื่อกี้อาจารย์พูดแล้วเนาะเรื่องไวรัสอินเฟคชันทำให้transitional columnar epithelium cell ที่มันมีซีเรียกวาดเหมือนหน่วยทำความสะอาดหลอดลมกวาดมูกอะไรออกไปพอซีเรียพวกนี้มันเซลล์มันตายซีเรียมันเสียถูกลอกไปมันก็ไม่มีอะไรตัดกวาดขยะรถเมืองก็คือคิตเตอร์เต็มปอดประมาณนั้นเนาะมีการอักเสบก็มีมูกมีอะไรมาก็จะค้างอยู่ในปอดก็ไวรัสก็จะเพิ่มจำนวนพอมันมีเฟกเข้าไปในเซลล์นะมันจะเพิ่มจำนวนปริมาณเราหายใจเข้าไป10มันเพิ่มเป็น100เป็นพันเป็นหมื่นแล้วมันก็ลงไปที่ถุงลมมันก็ไปอินเฟคในเซลล์ถุงลมที่เรียกว่าอะวิโอลานิวโมไซต์ไทป์2พอไอ้ไทป์2เนี่ยมันเป็นเซลล์ที่ควบคุมน้ำเข้าน้ำออกในถุงลมพอไอ้เซลล์พวกนี้มันตายมันถูกไวรัสกินถูกทำลายมันก็เลยคุมน้ำเข้าน้ำออกได้น้ำท่วมถุงลมน้ำท่วมถุงลมที่เขาเรียกว่า ARDS Adult Respiratory Distress Syndromeหมอก็น่าจะอ่านกันบ้างแล้วในโซเชียลเนี่ยก็ส่งไลน์กันเยอะแยะซึ่งเป็นเรื่องใหญ่เลยเพราะฉะนั้นการรักษาเนี่ยถ้ามันเป็น CVL เป็น ARDS แล้วเนี่ยเราต้องใส่เครื่องช่วยหายใจก็มีวิธีการใช้เครื่องช่วยหายใจในกลุ่ม ARDS ที่จะทำให้ไม่ตายหรือว่าป้องกันได้ระดับหนึ่งในรายที่มันใส่เครื่องช่วยหายใจแล้วไม่ไหวเขาก็ไปใส่ที่เขาเรียก extra corporeal membrane oxygenation หรือ ECMOซึ่งเราจะต้องเรียนกันต่อไปใน clinical year เนี่ยปี6ก็ต้องผ่านใน CU ก็ต้องพอรู้แล้วก็เป็นเรียนต่อไปเป็น chest specialist เป็น critical care specialist ก็ต้องเรียนรู้เรื่องพวกนี้แล้วก็ต้องทำเรียนรู้นำไปประยุกต์ใช้
นี่เราเหมือนเราเรียนอาจารย์เล่าให้ฟังจำจะได้รู้สึกว่าเฮ้ยอยากเรียนอยากรู้อะไรเงี้ยหรือบางคนอาจจะรู้ว่ามันยากเกินไปกูไปขายชายสีบะหมี่เกี๊ยวดีกว่า ก็ลาออกไปแล้วแต่ว่าหมอมันจะต้องเรียนกันลักษณะแบบนี้ไม่ใช่แค่รู้จำนำไม่สอบได้เราติวเข้ามาเองทางเหมือนเราสอบผ่านปี 1 ปี 2อันนั้นพอปีเราก็ลืมนะแต่ถ้าเราเป็นหมอเราต้องรู้จริงแล้วนำไปปฏิบัติได้ด้วยนั้นข้อสอบที่วัดเราเนี่ยบางทีไม่สามารถวัดในเชิงปฏิบัติเราได้ทั้งหมดเพราะฉะนั้นถ้าใครคิดว่าสอบได้แล้วเป็นหมอนั่นคืออาชีพหมอนะเวลารุ่นพี่มารับปริญญาแต่ในกลุ่มนั้นมีหมอมืออาชีพไม่กี่คน เพราะว่าเขาไม่สามารถรู้จริงแล้วนำไปปฏิบัติได้รู้มูประมาณเพราะฉะนั้นแพทย์ใช้ทุนเนี่ยมาจบปี 6แล้วจะถูกฟ้องเยอะมากเวลาไปใช้ทุนตามโรงพยาบาลทุนโรงพยาบาลอาจารย์เคยถามแพทย์พี่เลี้ยงที่เขาดูแลแพทย์ใช้ทุนบอกว่าความรู้ต่ำสกิลน้อยความสามารถในการสื่อสารกับผู้ป่วยก็น้อยนี่ประมาณ70-80%ของแพทย์ใช้ทุนเป็นแบบนั้นเรารู้ตัวตั้งแต่เราอยู่ตอนนี้ปีนะปี 3ใช่ไหมก็ดีแล้วเพราะว่าพอขึ้นปี 4 ปี 5 ปี 6นะเราจะต้องสะสมเขาเรียก clinical experience เพื่อนำความรู้ไปใช้ปฏิบัติต่อผู้ป่วยได้ในแต่ละรายได้อย่างเหมาะสมแล้วเราก็ต้องกล่าวว่าเราต้องมี clinical knowledge ต้องมีความรู้เรื่องใหม่นะครับแล้วก็ต้องมี critical thinking process ก็คือมีการคิดวิเคราะห์ว่าไอเกิดจากอะไรมันเป็นยังไงมันควรจะใส่หน้ากากไม่ใส่หน้ากากที่ใส่ทันกับใส่แฟชั่นจนขาดตลกอะไรแบบนี้ต้องมี clinical knowledge มี critical thinking process เราถึงจะไปคิดjudgment clinical judgment ที่ดีก็คือไปตัดสินในการวินิจฉัยรักษาหรือว่า investigate ผู้ป่วยได้อย่างเหมาะสมอันนี้ก็ยังไม่พอนะจะต้องมี clinical communication ที่ดีเราต้องสื่อสารกับพยาบาลเพื่อนร่วมงานผู้ป่วยและญาติได้เป็นอย่างดี communication ซึ่งแต่ละระดับที่มาร่วมงานกับเราเพราะเราทำงานเป็นทีมก็มีเทคนิคการสื่อสารที่ไม่เหมือนกันผู้กับพยาบาลอย่างนั้นผู้ป่วยแบบนั้นผู้ป่วยก็มีหลายระดับนั้นมี clinical knowledge ความรู้ท่วมหัวแต่ไม่มี critical thinking process ไม่มี clinical judgment ที่ดีไม่มี good communication เอาตัวไม่รอดจบเป็นหมอเพราะว่าไม่ค่อยมีใครตกเลยนะเขาตัวใหญ่เขายกเกรดแล้วเกรดยกไม่ครึ่งห้องโผล่หน้ามาเราไม่ได้ดีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราเรียนกันแบบยกอวยกันให้สอบผ่านแต่เราไม่ได้มีความเป็นมืออาชีพเพราะฉะนั้นจะไปหลงดีใจในบรรลับปริญญาไปฟีดบูมอะไรมากมายนะต้องเป็นมืออาชีพก่อนเราค่อยมาฟีดการกับผู้รู้กันแบบนั้นต้องเริ่มตัวกันอยู่เพราะว่าเราอาจจะทำบาปเราอาจจะไม่ถูกฟ้องแต่จะทำบาปกับหลายครอบครัวที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเราโดยเรารู้ตัวเราบาปนี้มันอาจจะกลับคืนที่ครอบครัวเราตัวเราในอนาคตก็ได้เพราะเรามีหน้าที่ต้องรักษามาตรฐานวิชาชีพแต่เราไม่สำนึกเช่นนั้นเพราะฉะนั้นชีวิตเราอาจจะไม่ได้ลุ่มโลกอาจจะป่วยอาจจะตายเร็วอาจจะมีปัญหาอะไรรอบด้านเราไม่รู้มันเป็นเพราะว่าเรามีสัมมาชีพที่ไม่รักษาไว้ให้บริสุทธิ์ตามที่พระราชบิดาได้ตรัสไว้เราแค่มาติดในสมุดเราแค่โพสต์ส่งมาแต่เราไม่ได้ทำงานนั้นการหลับในห้องเรียนเนี่ยถือว่าชั่วช้าสามัญมากถ้าเป็นสมัยพัฒนาที่ตามตัวคุณกล้าหลับในห้องเรียนเอาไปมหาลัยเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันสะท้อนว่าดูไม่เคารพภาษีของคนทั้งประเทศที่สร้างห้องเรียนนี้ดูไม่เคารพเพื่อนร่วมห้องของยูเลยดูไม่เคารพครูบาอาจารย์เลยดูไม่เคารพคณะแพทย์เลยดูไม่เคารพศักดิ์ศรีของวิชาชีพอยู่ไม่เคารพพ่อแม่ของยูเลยมันสะท้อนว่าพ่อแม่ของยูอบรมสั่งสอนไม่ดีชาติตระกูลไม่ดีตักจ้านี่หลับใครเห็นอยากไปเอาทำมันนะผู้หญิง
หลับห้องเรียนผู้ชายหลับในห้องเรียนอันนี้ถือว่าชั่วช้าสามสุดๆถ้าเป็นสมัยโบราณนี่ถูกขัดหัวไปเหลือแค่ปีหกไม่กี่ตัวใครไปดีกันครับทีนี้ถ้าเราไม่คิดเราคิดว่าแอร์มันเย็นเนี่ยการคิดว่าที่การสบายหรือเปล่าไม่เป็นหนักหัวอาจารย์ใช่ไหมคือกิเลสเราคิดแบบนั้นพวกแบบคนรุ่นใหม่ว่าต้องหลับในห้องเรียนนั้นซึมซับเนี่ยเวลาฝันเนี่ยความจำไม่ดีมากคอนดิทีฟฟังก์ชันไอ้ฟอนต์โลกทำงานดีมากเนี่ยเราไปคิดแบบนั้นแล้วเราเรียกว่ามีมิจฉาทิฏฐิคิดผิดชีวิตมันก็จะกระทำการผิดไปเรื่อยๆมันก็จะผิดจนชินพอเราไปอยู่ในกลุ่มที่เขาทำผิดหลับกันในห้องเรียนเยอะๆเราก็หลับมั่งเพราะเราไม่หลับเรากลายเป็นแก่ดำเราก็เลยชั่วทางเขามันก็เลยทำตามเพื่อนมันเที่ยวเท็จเพื่อนมันครบซ้อนด้วยกันบางทีหลายคนเนี่ยแล้วก็เอามาการ ABCD ที่ให้คนที่ไม่ถูกการไม่ถูกไปฆ่าตัวตายมั่งไปเสียหายมั่งสัจใจไปพูดกันเองวงเล่าเฮฮาเนี่ยเราก็มีวิชาที่ถูกเราก็จะพาเราไประบายทั้งหมดดังนั้นคบคนทางพาไปหาจิตเขาคบบัณฑิตพาไปหาผมเพราะฉะนั้นถ้าจะเลือกคบใครเป็นเพื่อนกับใครไม่จำเป็นต้องเป็นเพื่อนมากขอเป็นเพื่อนที่ดีแล้วมันจะพาเราไปถึงที่เนาะเพราะวัยรุ่นอย่างที่เห็นเยอะนะมันจะอะไรส่วนใหญ่ทำยังไงเราก็อยากเป็นที่ยอมรับเขาเตะบอลเขากินเหล้าเขาเที่ยวกลางคืนเขาคบซ้อนเขาอัดยาบ้าก่อนสอบอะไรอย่างนี้นะเขาลอกกันในห้องเรียนเขาลอกกันในห้องเรียนหาการกันเขาไม่พอใจเขาโพสต์ลงไลน์ลงเฟซกันวางใจอะไรกันมันโลดกันไปเก็บไว้ทุกช็อตส่วนนี้แบบคอมพิวเตอร์เต็มหน้าเดียวแล้วเล่าให้ฟังตอนนี้นอกจากการติดเชื้อแล้วเนี่ยการระคายเคืองอย่างที่PM 2.5พวกนี้ต้องเห็นไฟป่าจากพม่าจัดหนักเลยปัจจุบันเราก็เผานะแต่ว่าพม่าช่วงมีนาในสองเพราะฉะนั้นไอ้ PM 2.5มันเราจะสูงมากถ้าเราไปแม่แตงเชียงรายที่เชียงดาวใช้ประการฝั่งเนี่ยสีม่วงเลยไม่รู้อยู่ยังไงคือ400-500พวกนี้อย่างมากเริ่มต้นก็คือราคาขับจมูกน้ำมูกการเลือดมันไหลไอแสบคอคันคอเราก็นักศึกษาจะบอกแค่ถ้าแพ้ไม่ใส่ไม่ดีแสบหูแสบตาคันปากคันคอไอระคายแต่จริงๆมันลงในปอดอักเสบเลยนะแล้วมันซึมเข้าไปในเส้นเลือดเพียงที่ขนาดได้กว่า 2.5 มันทำให้เส้นเลือดไปเลี้ยงหัวใจตีบกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดมันเข้าไปที่เส้นเลือดในสมองมันทำให้เส้นเลือดในสมองตีบแตกตันความดันขึ้นหัวใจเต้นผิดปกติหัวใจล้มเหลวได้เลยและนอกจากนั้นมันทำให้ไตเสื่อมลงมันทำให้เป็นเบาหวานหรือเบาหวานคอนโทรลได้ยากขึ้นนักเรียนเนี่ยถ้าไปสอบในช่วง PM 2.5 เยอะเนี่ยคะแนนสอบไม่ค่อยดีสมาธิไม่ค่อยดีนะครับถ้าเด็กเล็กเด็กโตเนี่ยถ้าเอ็กโพสอยู่เรื่อยๆนานๆเป็นออทิซึมเป็นพวกสมาธิสั้นผู้ใหญ่เป็นดีเป็นเชียร์เป็นอัลไซเมอร์ได้มากขึ้นเป็นมะเร็งในปอดเป็นมะเร็งในสมองเป็นมะเร็งลำไส้อันนี้คือพิษของ PM 2.5 ซึ่งแรงกว่าโควิดไข้หวัดใหญ่อะไรเยอะแยะเลยแรงกว่า TB เยอะแยะเลยเพราะว่ามันเอฟเฟกต์ 90% ของประชากรโลกมันเอฟเฟกต์คนไทยเนี่ยทุกภาคยกเว้นภาคใต้ที่ PM 2.5 จะสูงเกินกว่าที่องค์การอนามัยโลกกำหนดนะและคนทางเหนือ 8-9 จังหวัดภาคเหนือได้ตายจากอะไรมากที่สุดรู้ไหมตายจากมะเร็งปอดขณะที่สูบบุหรี่น้อยกว่าคนใต้ขณะที่สูบบุหรี่น้อยกว่าคนอีสานเราสูบประมาณ 19% คนใต้สูบ 27% อีสาน 24%เรากลับตายจากมะเร็งปอดมากที่สุดถ้าภาคเหนือมี 17 จังหวัดแต่มี 9 จังหวัดที่ตายจากมะเร็งปอดตากลำพูนพะเยาเชียงรายลำปางแพร่น่านเชียงใหม่ระยองประมาณนี้แหละเป็นที่ถ้าเราไปดูภาพถ่ายดาวเทียมเราจะรู้เลยว่าเราเจออย่างนี้แล้วก็
ถ้าเฉลี่ยทั้งปีเราก็จะเป็นค่าที่แบบประมาณ40-60ซึ่งองค์การอนามัยโลกค่าเฉลี่ยทั้งปียังไม่เกิน10นะเราล่อไป40-60ก็คืออายุเราหายไป4-6 ปีคนพะเยาจนเตรียมคำเนี่ยปีนึงมันขึ้นไป6.7อายุหายไป6.7 ปีเด็กที่เกิดในปีนั้นเขาอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบนั้นเขาจะไม่ได้อายุเฉลี่ยเท่าไลฟ์สไตล์ของคนไทยทั่วไปนะก็จะหายไป6 ปี คนกรุงเทพก็หายไป3 ปี คนอีสานก็3-4 ปี คนใต้เนี่ยประชากรโลกทั้งหมดหายไป3 ปีไลฟ์สไตล์สั้นแล้วมันทำให้เกิดเมื่อกี้อาจารย์บอกเลยนะ acute event ใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นนิวโมเนียแอสมาระคายเคืองเป็นไซนัสติดเชื้อเป็นไมโอคาร์เดียลอินฟาร์คชั่นเป็นสโตรกซึ่งเป็น common disease ที่ทำให้คนไทยตายอยู่ใน5 อันดับแรกยกเว้นอุบัติเหตุทั้งประเทศเป็นอันดับที่ 5ก็มีมะเร็งปอดมีโรคหัวใจมีสโตรกมีมะเร็งสื่อต่างๆแล้วก็อายุขัยสั้นเวลาเรามีหมอกควันเยอะๆเนี้ยเราไปออกกำลังกายเราก็สูดPM2.5ไปเยอะเกิดซัดเด้งคาร์ดิแอคซินโดรมเพิ่มขึ้นเขาเรียก out of hospital cardiac ทุก10 ไมโครกรัมเฉลี่ยรายวันที่เพิ่มขึ้นจะมีคนตายจากวิ่งปั่นเดินเพิ่มขึ้น 4%มช.เพิ่งจัดรีวิวมาราธอนมามีการจัดเยอะๆเลยแล้วก็วิ่งไปในตี 3มันดีวิทย์ไทยมาราธอนเพิ่งจัดไปใช่ไหม5 ทุ่มจนถึงตี 5อะไรวิ่งโบแหวนรอบถ้ามันมีจำนวนเคสมากพอมันก็จะเป็นบางทีก็มีข่าวบางทีก็ไม่เป็นข่าวเพราะฉะนั้นอย่าไปคิดว่าเฮ้ยPM2.5เป็นเรื่องที่ไกลตัวนะเป็นเรื่องใกล้ตัวนักศึกษามช.ผมให้อาจารย์นะครับรักษาแอสมากันมาตลอดพอเข้าปี 1ปลายปีมีคูลอฟิวชั่นมีน้ำในช่องปอดข้างซ้ายผู้หญิงนะเรียนคณะอะไรสังคมแทนผมมาเป็นอะติโนคาร์ซิโนมาชาติตระกูลที่มีใครเป็นพยาบาลที่ทำงานอยู่โรงพยาบาลไม่เคยตรวจสุขภาพประจำปีมีความรีบร้อนตู้วัคซีนเป็นอะติโนคาร์ซิโนพนักงานธนาคารอายุ30 ปีครูที่ศาลเป็นอะติโนคาร์ซิโนมาเราเนี่ยเขาไม่เคยสูบบุหรี่เราก็เลยพบว่ามะเร็งปอดที่ไม่สัมพันธ์กับการสูบบุหรี่สัมพันธ์กับPM2.5จะยิ่งกว่ากันมากพบเพิ่มขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะที่ลำปางกับเชียงใหม่นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเรื่องไม่ไกลตัวเองเลยเนาะเพราะฉะนั้นอย่าไปคิดว่าไม่ต้องสูบบุหรี่อายุมากเป็นมะเร็งปอดเนี่ยอายุ30-40มันเป็นกันเยอะแยะหน้ากากที่จะกันPM2.5ได้ไม่ใช่หน้ากากอนามัยมันกันได้แค่5 ไมครอนต้องเป็นในที่ฝ่ายมีไกลแสงมีหน้ากากN95น้องN95ถึงจะกันPM2.5เพราะฉะนั้นถ้าเราบอกว่าที่นี้เราไม่ได้close contactเราไม่ใกล้ไปเราไม่ป่วยเราไม่ใกล้ชิดเราไม่ใส่หน้ากากอนามัยแต่เราใส่N95เพราะว่าอากาศมันมากถ้าดูมันทำเนียนทำเงียบกันหมดเลยนะทั้งนายกทั้งรัฐมนตรีเสียงเงียบอาศัยกระแสโควิดยังเราไม่อยู่เลยปล่อยมีน้อยหลุดมาจากสนามบิน50-60 คนโอ้ยแก่นะนั่นเป็นพวกนักการเมืองที่ไม่มีความรู้แต่ว่าชอบจะมาปกครองคุมหัวเราแล้วพวกหมอที่บริหารก็ไปก้มด่าให้พวกนี้ด้วยนะพวกหมอที่อยู่ในทางนั้นมันก็เลยเละเทะกันตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันอันนี้อีกอันหนึ่งเมื่อกี้อาจารย์บอกว่าเสลดเหนียวเสลดบางแล้วก็เป็นโรคอะไรที่ผลิตไขมันมากน้อยแค่ไหนนี่ก็ดูว่าแอร์เวย์ของเราปกติหรือเปล่าถ้าแอร์เวย์ของเรามีโป่งทองเรียกทองให้เกิดสิ่งแอร์เวย์ของเราตีแอร์เวย์ของเรามีอะไรกดมันก็จะไอออกได้ไม่มีประสิทธิภาพเช่นเดียวกันอันนี้ก็นึกได้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ถ้ากล้ามเนื้อไม่มีแรงนะครับก็ไม่สามารถเจเนเรตวาลูมเข้าไปได้เยอะเป็นสโตรกเป็นโรคข้อขอบพาราลิซิสโรคข้อก็ปิดได้ไม่สนิทเพราะฉะนั้นพวกนี้ก็ไอไม่ได้ดีมันพวกนี้แต่สำลักแล้วก็เกิดในวันนี้เราโรคไอมาเลยแล้วเป็นสาเหตุสำคัญของการเสียชีวิตเวลาเราไอเนี่ยตอนคอมเพรสซีฟเฟสปิดโรคข้อขอบแล้วเกิดแรงอัดจากกล้ามเนื้อไอโซเมติกคอนแทคชั่น
มันอาจจะเกิดเพรสเชอร์อันนี้ไม่ใช่เซนติเมตรน้ำนะ300มิลลิเมตรตลอดเกือบครึ่งของความดันบรรยากาศเพรสเชอร์อัดแรงมากนะครับแล้วเวลามันเปิดคอมเพรสซีฟเฟกเปิดโวลต์ของความเร็วของคิตเตอร์วิ่งออกมาเนี่ยประมาณรถด่วนชินคันเซ็นเลยนะ800 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเพราะฉะนั้นยืนคุยกันอย่างนี้หลบไม่ทันแล้วต่อให้คีนูรีฟแมทริกอะไรมาหลบไปจนทันเลยเราไม่ทันเพราะฉะนั้นเพชเชอร์ที่เกิดขึ้นมาขนาดนี้ทำให้แบบเขาเรียกอะไรทำให้เกิดสโตรกได้เลยนะทำให้เกิดเบนซิ่งเป็นลมโคม่าไปได้เลยแล้วก็ทำให้ปอดแตกได้เลยทำให้กระดูกหักได้เลยทำให้ไอ้รับเจอของบงเคี้ยวอันทรีแล้วก็มีเลือดออกมาต้องมากโดยเฉพาะคนแก่คนสูงอายุอะไรพวกนี้เราต้องเอาแวร์เรื่องพวกนี้ว่ายิ่งไอกับไอติดกันเป็นชุดๆเนี่ยยาวๆเนี่ยนะเห็นดาวเลยขับรถอยู่ที่ทนเสาไฟฟ้าเลยเพราะว่าไอมันก็จะหลับตาแล้วก็ไอเลือดซีว่าแบบโฟก็ขึ้นไปไม่ถึงนะเพราะมันไอติดกันปีแบบเลยมันต้องระวังถ้าใครไอเป็นชุดๆเนี่ยเราเป็นภูมิแพ้เป็นแพ้มากแล้วไอเป็นชุดๆเราต้องการบอกว่าพี่จอดรถข้างทางเปิดไฟระวังเลยแล้วก็ไอเรียบร้อยก่อนสูดยาแล้วค่อยขับต่อมาไม่ใช่รุ่นไออะไรขับไปเราจะไปชนเด็กมอเตอร์ไซค์ไปชนเสาไฟฟ้าเลยก็คนอื่นก็เดือดร้อนด้วยเราไปแย่งกันเนาะแล้วเวลาไออะไรเนี่ยเป็นถึงโขกได้เนาะเป็นอริทเมียได้รับเรื่องของไอที่สีดวงแตกแผลผ่าตัดแยกไส้ออกมากองได้เลยแล้วก็อากาศที่แรงอัดสูงเนี่ยมันเข้าไปในเส้นเลือดเขาเรียกแพนเวลาก็อุดเส้นเลือดในสมองได้นะครับปวดหัวขนาดนะแล้วก็ตรงกระที่หลังหลอดลมเนี่ยฉีกขาดได้เลยกระดูกหักได้เลยกระดูกคอเคลื่อนได้เลยนี่ใครมีกระดูกคอเสื่อมอยู่แล้วเนาะลาลิ้นไม่แตกได้เลยนะครับร้องเพลงไม่ได้ช่วยชีวิตได้เลยลองเที่ยวรับเที่ยวเลยนะครับเที่ยวและเที่ยวลาเลยดีแค่ไปหาการที่ดีพวกไอโซที่ไอรุนแรงขนาดไหนไม่รุนแรงมากฉีดเล็กที่หัวหน้าแดงมองที่ถามไม่สุภาพเลยนะจริงค่าต้องไปแคมเปอร์ถูกต้องไอยุ่งเยอะเที่ยวลาทีนั่งที่กินเนี่ยพอไอมาก็อีเปลี่ยนหูรูดไม่ดีผมถอยถ้าไอจะมีพฤติเชื่อเป็นจุดเลือดออกได้เลยเป็นพาราล่าเพราะฉะนั้นเวลาเราจะมีเลคเชอร์ต่อจากนี้อีกไหมมีหรอมีต่อเนาะเดี๋ยวบอกเวลาเรายกมือหน่อยนะเวลาเราจะคลินิคอลแอปโรชเนี่ยเราไม่รู้อะไรเลยนะสมมติเมื่อกี้เรานั่งหลับไปครึ่งชั่วโมงนะเราต้องตื่นมาแล้วอันนี้คือคีย์เฟคชั่นแค่ศาสตร์บัณฑิตที่โง่ที่สุดเราต้องรู้ว่าไอแอคคิวเขาแบ่งกันที่เสียงที่ตัดแอคคิวเสียงที่โคนเนี่ยเสียงที่ไม่รู้เป็นหมอไม่ได้ไม่รู้คุยกับเขาไม่รู้เรื่องมีเสลดหรือไม่มีเสลดเป็น non productive cost หรือ productive cost ถ้าไอส่วนใหญ่มีเสลดเราก็เรียกว่า productive cost ไอส่วนใหญ่ไม่มีเสลดเราก็เรียกว่า non productive cost มันอาจจะไม่100%ที่ไม่มีนะแต่ไออาจจะติดกันไปเนี่ยอย่างแอสมาเนี่ยเป็น non productive cost ไอจะติดกันไปมิวคัสเหนียวออกมาเหมือนเขาเรียกเสลดหางวัวอันนั้นก็เป็น non productive cost แต่ถ้าไอแบบแบคทีเรียลอินเฟคชั่นล้างแคปเจอร์ไอเข้าเสลดเขียวออกมาเหม็นขึ้นมาเนี่ยมันก็เป็น productive cost เนาะนะครับแยกระยะเวลาแล้วก็ตรงนี้ถ้าเวลาการตรวจรายงานเนี่ยถ้ามีอาการไอแล้วถ้าใครไม่ใส่ดูเลชั่นไม่ใส่หรือว่ามีเสมหะไม่มีเสมหะไม่ต้องตรวจต่อเพราะว่าเป็นหมอไม่ได้เราเรียกไม่ผ่านมินิมัมคือมินิมัมรีไควร์เมนต์ของแพทย์สภามินิมัมรีไควร์เมนต์แปลว่าแพทย์ที่โง่ที่สุดที่จะได้รับใบประกอบโรคซึ่งต้องรู้เรื่องนะก็ไปสอบสวแต่เป็นไงวะถ้าเราไปสอบสวถ้าเราไม่ติวก่อนนะเราจะสอบผ่าน20%กว่า25%เราไปติวถึงจะสอบผ่านได้97-98%ข้อคือเราเรียนแบบรู้จำนำไปสอบได้ประยุกต์ใช้ไม่ได้เราเจอที่เป็นแบบแอพพลายทำไปไม่ค่อยได้
มันคำถาม2 ข้อนี้เป็นคำถามหลักที่จะทำให้เราวินิจฉัยโรคต่อไปนี้ได้ง่ายขึ้นเนาะก็คือ ถ้าเป็น acute cause ถ้าเป็นจาก inflammation ตัวกระตุ้นเราก็แบ่งไปเนี้ย inflammation mechanical chemical thermal ร้อนเย็นอันนี้ก็เป็น physiologic cause นะครับ chemical ควันไฟควันบุหรี่ PM 2.5 mechanical foreign body เนาะโดยเฉพาะในเด็กในคนแก่มันเป็น asthma ครั้งแรก inflammation ก็เป็นพวกการติดเชื้อไวรัสหรือแบคทีเรียถ้า subacute มันก็จะเป็นกลุ่มพวกนี้อยู่นะครับกลุ่มพวกนี้อยู่แต่ว่าระยะเวลานานขึ้นครับถ้าเป็นโครนิกก็จะเป็นกลุ่มพวกนี้แต่ระยะเวลานานขึ้นจากแบคทีเรียเป็นชั้นธรรมดาก็กลายเป็นสีไม่พอเป็นวัณโรคเป็นเชื้อราเป็นพาราไซต์เป็นโครนิกบรองไคติสไฟบอดี้ตกค้างอยู่นานๆเช่นโอมเม็ดน้อยหนาแล้วตกค้างนานไอเรื้อรังมาเป็นปีๆก็มีนะเป็นเม็ดถั่วให้กับที่สามารถเข้าไปในเกิดคอที่ติดในเด็กดาวน์ซินโดรมในคนสูงอายุเป็นอย่างนี้ได้มะเร็งปอดทางผืดในปอดคนที่สูบบุหรี่อยู่เป็นประจำคนที่ประกอบอาชีพเราเจอฝุ่นเช่นเจอฝุ่นซิลิก้าฝุ่นแมกนีเซียมก็ทำให้ไอเรื้อรังเป็นมาเกิน8 อาทิตย์ได้นี่ถ้าน้องจะดูรายละเอียดเนี่ยแต่ว่าเราไปเข้า Google แล้วก็จบนะเออร์วินเนี่ยก็เป็นเจ้าพ่อเรื่องไอระดับโลกนะแต่ตอนนี้แก่แล้วริชาร์ดเออร์วินในนิวอิงแลนด์ Journal ปี 2000 เนาะแต่เข้าจากนั้นแหละว่าคิ้วเกิดจากหวัดเป็นส่วนใหญ่ภูมิแพ้จมูกนะครับไซนัสอักเสบเฉียบพลันนะครับโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังกำเริบซับแอคิ้วก็เป็นหลังติดเชื้อแล้วมันไอนานพวกหลังติดเชื้อไวรัสเนี่ยไออยู่2-3 เดือนหรือพวกที่เป็นแอสมาหรือซ่อนอยู่พอหลังติดเชื้อหายแล้วก็แอสมาเรากำเริบก็เลยไอต่อยาวๆเนาะเป็นโครนิกไซโนเซติกเป็นแอสมาโครนิกก็จะเป็นพวกเนี้ยเหมือนกันจะเป็นระยะเรื้อรังครับแล้วก็กดไหลย้อนถ้ามีอีกอันหนึ่งที่ทำให้เป็นโครนิกเขาไม่ได้เขียนอย่างนี้นั่นก็คือกินยาลดความดันสูงเป็นเขาเรียกแองโจเทนซินคอนเวอร์ติ้งเอนไซม์อินฮิบิเตอร์ ACI อินฮิบิเตอร์นี่ต้องซักประวัติดีๆนะว่าเฮ้ยถ้าเกิดกินยาพวกนี้มาเกิน3 เดือนแล้วมีอาการไอเรื้อรังขึ้นมาหลังกินยา3 เดือนให้สงสัยว่าเป็น ACI ปวดไหลย้อนแสบท้องแสบอกเปรี้ยวผมคอไอเป็นไตของการไอเรื้อรังได้ไซนัสอักเสบเรื้อรังก็มีโพสติเรียนาซอลติดประเด็นหลายโรคคอภูมิแพ้ก็มีคัดจมูกน้ำมูกจามแอสมาก็มีดิคาเรนต์วิซิ่งอันนี้ก็เป็นเราต้องซักประวัติประกอบเราถึงจะได้การวิจัยที่ชัดเจนขึ้นนี่อาจารย์ก็แยกโปรดักติฟกับนอนโปรดักติฟนอนโปรดักติฟถ้าเป็นอินเฟคชันมันจะเป็นไวรัสเป็น TB เป็นอะทิพิคอลแบคทีเรียแต่ถ้าเป็นโปรดักติฟก็ส่วนใหญ่เป็นแบคทีเรียเป็นแมคคานิคอลที่มีเสมหะเยอะก็เป็นพูริติมาคลิปฟอตติสกระตุ้นหรือว่ามะเร็งบางชนิดที่ไอออกมาก็เรียกฟองโคเรียเป็นน้ำใสๆบางทีถ้าครึ่งชั่วโมงเต็มแก้วเลยเป็นเหมือนแก้วน้ำเลยพอหมอกินน้ำเนี่ยผมผลิตมาจากปอดเราเองนี่มาจากเอาเรื่องเซลล์คาร์ซิโนมาเป็นไม่ได้ครับใส่ลูกตาแก้วได้บอลโปรตีนก็ไวรัสที่อาจารย์ว่าแล้วก็มะเร็งเนาะทางอื่นในปอดพวกนี้ก็เป็นเท่าไหร่พวกนี้แห้งรายละเอียดอื่นๆถ้าไอเหมือนหมาเอานะครับก็เป็นที่ก็จะดีที่ก็เลยก็คือไอ้ฝาช้อนที่มันปิดกล่องเสียงไอแบบครูค่าเสียงดังก็เป็นทีเคียวเป็นเมเจอร์อะไรวงหนึ่งวิซิ่งเป็นจอมโพสต์สั้นตื่นมาเช้าตอนไอมากมีเสมหะตอนเช้าก็เป็นรายงานเสร็จของเอกสิทธิ์เพราะมันดองมาทั้งคืนไอตอนกลางคืนตี2 ตี 3ไปแล้วก็เป็นแอสตราเซอร์วีดีแต่พวกที่จะไอแบบแห้งๆเนาะไม่มีเสมหะไอสัมพันธ์กับอาหารหลังอาหารเองตัวลงนอนก็เป็นพวกพวกไททัสเนียอิโซเฟเจียลไดเวติคุลุ่มเทเทียลอิโซเฟเจียลฟิตูล่าถ้าทางที่ไอแล้วเราเปลี่ยนก็เป็นทางอักเสบมองไม่เป็นสิ่งเพราะเป็นทางกระชอกถ้าเหม็นเน่าก็บ่งบอกว่าเป็นแอโรบิกมันนะครับต้องเป็นโดนกลิ่นข้างออกจะรู้เลยว่าแอโรบิกมันเป็นยังไงกลิ่นฟอสตี้บริซิม่าอีมอเตสิตอาจจะเป็นทีบีแล้วแต่เซลล์ปริมาณมากก็เป็นทางอักเสบมองไม่เป็นตัวเลือดที่หมอกไทสิตเนี่ยมันก็คือเลือดไอเลยแต่ว่ามันไอจนผนังเส้นเลือดฉีกขาดถ้าผนังเส้นเลือดใหญ่ๆก็เป็นมาสซีฟที่หมอกไทสิต
หรือไลฟ์ทิทติ้งที่บอกไปสิก็ดีไฟว่าไอออกมาเกิน200ซีซีต่อ8ชั่วโมงต่อเวรพยาบาลหรือเกิน100ซีซีใน24ชั่วโมงหรือไอไม่มากแต่ทำให้มีแอสฟิกเซียไอเวลค่อนข้างหรือซีเวลออกซิเจนเพราะว่าเลือดมันตกในปอดเราก็เลยเราตัวหลักเขานิยมใช้คำว่าไลฟ์ทิทติ้งยินไปถึงมากกว่ามาร์ซีเพราะจริงไอวัดออกมาเป็นปริมาณหรือเปล่าเมื่อกี้ในชีทของอาจารย์นั้นได้รับกันหมดแล้วเนาะชีทอาจารย์ที่แจกได้รับยังชีท4อันนี้4ชุดเดิมใช่ไหมเรื่องไอยีบอกไทยสื่อเขาทำแบบไม่รู้เรื่องเอาอย่างนี้กันสาเหตุที่พบบ่อยๆในคนอายุน้อยๆนะมองเล็กๆสิไมโทวัลสเตโนซิสไมโทวัลสเตโนซิสเนี่ยบางทีเฟิร์สมาติเวชั่นมาด้วยมาสีอีโมไทซิสโดยไม่มีอาการฮักเซอร์เรียนแล้วเราต้องฟังเป็นแค่จะเป็นแค่ซ้ายใช้หัวเบลฟังเป็นเนสโซติกทำด้วยโนมนะครับทำดีเทคยากอินเฟคชั่นจะเป็นนิวโมเนียเป็นการแอปเซนมาริเกนซี่เซลล์ผมไข้ออนกันที่เพสเซนออนกันที่โปรแกรมก็มีไอออกเลือดได้นะครับพูรี่โบราณที่เลือดไปอุดเส้นเลือดพูรี่ทารี่แล้วก็เกิดลามินฝากเดสอินฝากก็ไอออกเลือดได้ฟอเรนบอดี้ก็ไอออกเลือดได้เขาก็มีที่เฟิร์นเฉียบว่าเกิดในเส้นเลือดเกิดในเนื้อปอดเกิดในแอร์เวย์ในหลอดลมหรือเกิดจากคอนเทนชั่นยูเฟนหรือว่าเป็นซูโดอีมอไทซิสเช่นเป็นเลือดกำเดาเป็นโพสเทเลพิเท็กซิสแล้วมันไหลลงคอแล้วก็ไอออกมาแต่ความจริงมันเป็นโพสเทเลพิเท็กซิสหรือว่าอาเจียนเป็นเลือดอีแมทอิมิซิสอาเจียนออกมาสำรอกมาแล้วก็สำลักลงไปในหลอดลมแล้วก็ไอไปทีนี่ต้องแยกนี่ต้องใส่จีทิวที่ต้องเอาไม้กดทิ้งแล้วก็ดูว่าหลังยูโรล่ามันมีเลือดออกมาหรือเปล่าเวลาเราไปรับดูคนไข้ที่ห้องฉุกเฉินเวลาไม่มีแล้วเนาะก็เลยอาจารย์ว่าการให้ชี้ไปต้องนานมีข้อสอบข้อมูลนี้บอกให้ออก4 ข้อที่เปิดข้อสอบอยู่อ่านไปเนี่ยครับได้รับยังได้ยังครับไม่ขึ้นหรือว่าฟ้าพนักงานครับไม่ขึ้นหรอเมื่อกี้ยังขึ้นอยู่เลยนะเมื่อกี้ที่การเลคเชอร์ขึ้นจอหมดนะแต่นี้ไม่ขึ้นเปิดอะไรขึ้นลองข้อสอบไม่ขึ้นนะถ้านักตีก็ไปดูอ่านภาควิชาแล้วถ้าไม่ได้ก็เราโดนภาควิชาได้ไม่มาเนาะเราไม่เป็นไรโอเคนะครับก็หวังว่าคงจะได้อะไรมากกว่า4 รุ่นไปหน่อยนะเร่งสร้างแรงบันดาลใจแรงจูงใจว่าเวลาเราเป็นหมอในอนาคตเราควรจะเริ่มต้นเรียนยังไงให้ถูกทางถ้าเรียนให้ถูกทางตั้งแต่แรกเนี่ยมันก็จะเรียนง่ายแล้วก็สนุกแล้วก็มันไม่ต้องใช้ IQ สูงๆเป็นหมอเนี่ยง่ายกว่าเรียนนิติศาสตร์เรียนวิศวะเรียนสัตวแพทย์อะไรเยอะมันใช้ความมั่นคงบวกกับ critical thinking process มันก็จะเรียนไม่ได้ดีๆเลยแต่เราต้องตั้งแรงบันดาลใจแรงจูงใจให้เรารักในวิชาชีพนี้เราเห็นอนาคตว่าจะทำยังไงแล้วเราก็เรียนให้ถูกทางรู้จำรู้จริงและนำไปปฏิบัติได้โอเคนะครับไฟดูดนะ
มันน่าจะแบบกินเล็กขอนไว้แต่แรกแล้วก็